สวัสดีครับถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถในยุค 90 ที่มาก่อนการครับด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูล้ำสมัยมาจนถึงณปัจจุบันและเป็น SUV ที่มี 7 ที่นั่งในยุคนั้นมีน้อยมาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ทุกอย่างครบจบที่ราคาอะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพคอยจุดระเบิดสายหัวเทียนก้าวอเนกประสงค์มอเตอร์ปั๊มติ๊กลูกลอยครบชุดผ้าเบรกมอเตอร์พัดลมที่ท็อปเพอร์ฟอร์แมนซ์เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดแห่งความคุ้มค่าอย่างเวสเลกนิสสันเทอร์ a โน 2 2.7 ลิตรขอขอบคุณคุณทันสมาชิกทางช่องที่รถคันนี้ไม้ลุงรีวิวครับเทอร์ a โน 2 หรือบางคนรู้จักกันในชื่อนิสสันมิสทรัลเป็นรถในกลุ่ม Compact SUV หรือว่า J Segment ของทางค่ายนิสสันเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งที่มีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นกว่าใครในยุคนั้นได้รับความนิยมทั้งในอเมริกายุโรปและประเทศบ้านเกิดอย่างญี่ปุ่นด้วยครับเปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 สิ้นสุดในปี 2005 มีอยู่เจเนอเรชันเดียวครับรหัส R20 หลายคนเข้าใจว่านิสสันเทอร์ a โน 1 กับเทอร์ a โน 2 เนี่ยต่อเนื่องกันนะครับแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เพราะเทอร์ a โน 1 ใช้แพลตฟอร์มของนิสสัน Big M D21 นะครับหรือบางคนรู้จักกันในชื่อนิสสัน Pathfinder แต่เทอร์ a โน 2 ใช้แพลตฟอร์มของตัวเองต่างหากครับใช้รหัส R20 รถที่เอามารีวิวในวันนี้นิสสันเทอร์ a โน 2 2.7 ลิตรรหัส R20 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1993 สิ้นสุดในปี 2005 มีการ Minor Change หรือว่าปรับโฉม1ครั้งในปี 2002 และคันนี้เป็นโฉมเปิดตัวจดทะเบียนในปี 1997 ครับมาดูเครื่องยนต์กันฝากระโปรงหนักครับเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรงขับ 4 แบบ All Wheel Drive ขับวาล์วดิโซลขนาด 2.7 ลิตรรหัส TD27T 4 สูบเรียง Overhead Valve 8 วาล์วพร้อมทั้งเทอร์โบให้พละกำลัง 125 แรงม้าแรงบิด 278 นิวตันเมตรเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับสำหรับเครื่องยนต์เดิมนะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรงขับ 4 แบบ All Wheel Drive ขับวาล์วดิโซลขนาด 2.4 ลิตรรหัส KA24E 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 12 วาล์ว134 แรงม้าแรงบิด 206 นิวตันเมตรมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน0 ถึง 100 16.7 วินาทีท็อปสปีด 154 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวงเลี้ยว 5.7 เมตรครับช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อด้านหน้าเป็นดับเบิลวิชโบนด้านหลังเป็นคอยสปริงระบบเบรกหน้าเป็นดิสหลังเป็นดัมป์ ABS ยังเป็นออปชั่นอยู่ครับยางเดิมติดรถมีขนาด 235 75 15ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 225 จนถึง 235 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 245 70 16 ยกขึ้นอีก 2 นิ้วครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่ากาวเคลียร์แลนซ์ 205 มิลลิเมตรน้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ 1.85 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.76 ยาว 4.72 สูง 1.80 เมตรฐานล้อมีความยาว 2.64 เมตรหลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ 80-100 กิโลกรัมโครงสร้างเป็นแบบ Body on Frame Body Style SUV แพลตฟอร์ม R20 แพลตฟอร์มครับถังน้ำมันมีขนาด 80 ลิตรรองรับน้ำมันดีเซล B7
และถ้าเป็นโฉม 3 ประตูนะครับ จะมีถังน้ำมันขนาด 72 ลิตร มาพูดคุยกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับลุงนุสวัสดีครับ อยากให้เล่าถึงความเป็นมาของรถคันนี้หน่อยครับ เริ่มแรกเนี่ยคันนี้เป็นรถที่พ่อจับมาขายก่อนในสมัยผมอนุบาลเลยก็คือเมื่อก่อนพ่อทำพวกซื้อขายรถมือสองด้วยเหมือนเริ่มจากพ่อไปเจอคันแรกที่ไม่ใช่คันนี้ครับแล้วถูกใจว่าด้วยความที่มันเป็นรถ7ที่นั่งที่ยุคนั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยจับมาขายไปจับมาขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆคันจนคันนี้เป็นคันสุดท้ายที่พ่อผมได้จับมาตอนแรกกะว่าจะใช้เองเหมือนกันแต่ทีนี้เหมือนทางลูกพี่ลูกน้องของทางแม่ครับเขาเห็นแล้วเขาชอบเขาก็เลยมาจีบขอซื้อไปจนวันหนึ่งที่เขาจะไปออกรถป้ายแดงอะครับพ่อผมก็เลยตัดสินใจซื้อกลับมาอีกครั้งครับ และเข็นหน้าตาแปลกๆเงี้ยมันซ่อมยากไหม โดยภาพรวมอันนี้ผมวางเครื่องดีเซลมาแล้วครับคือเครื่องดีเซลตัวนี้เป็น TD 27เนาะก็คือมันเป็นเครื่อง Big M Frontier อะไรพวกนี้ครับก็คืออะไหล่เครื่องยนต์เทียบกับ Big M Frontier อะไรพวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็พวกช่วงล่างบางชิ้นส่วนจำเป็นต้องใช้ของตัวมันเองแล้วก็มีหลายชิ้นส่วนเหมือนกันที่เทียบกับที่เขาเรียก Big M หน้าหักอะครับ Frontier ตัวขับ4อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันครับ ก็คือมันใช้ร่วมกับตัว D21 ได้ประมาณนั้น ใช่ครับแต่ไม่ทั้งหมดจะเป็นบางชิ้นบางส่วน เหมือนมันจะเป็นลูกผสมระหว่าง D21 กับไอ้ Frontier ครับ แต่เวลาเราไปหาซื้ออะไรข้างนอกบางทีถ้าเป็นต่างประเทศเราอาจจะเรียกว่านิสสันพาธไฟเดอร์ก็ได้ลองไปไล่เช็คดูก็ได้ ก็มีส่วนที่มันเกี่ยวข้องเหมือนกันประมาณนี้ป่ะ ใช่ครับแต่ว่าถ้าสั่งนอกเองโดยตรงผมว่าสั่งของ Mistol ของ Terrano 2 โดยตรงดีกว่า สมมุติเป็นเรื่องบูสต์เรื่องอะไรพวกนี้ก็จะมีเรื่องขนาดอะไรพวกนี้ด้วยอะครับ และราคาแพงไหมอะไร เท่าที่ผมเคยสั่งเองแล้วก็ฝากช่างประจำตัวสั่งให้อะไรอย่างนี้ก็ถ้าเทียบกับความแปลกความหายากของตัวรถผมว่าเป็นราคาที่รับได้ครับ ราคาที่รับได้ ครับผม และถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวเครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องยนต์ดีเซลอะครับสองตัวนี้เวลาขับกันแล้วมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง อันนี้ผมพูดก่อนว่าตัวเบนซินอ่ะผมไม่ทันได้ขับ เพราะว่าสมัยผมเด็กๆเลยก็คือยุคนั้นพ่อผมก็ซิ่งพอตัว ครับ โอเค ก็คือพ่อพูดว่า KA 24อ่ะไม่ตอบสนองความต้องการของเขา ก็เลยยกออกวางเป็น VG 30E ของ Terrano 1 ตัว Pathfinder ก่อนครับ อ๋อโอเค ไปใช้เครื่อง 3.0 ใช่ครับ แล้วทีนี้อันนี้ผมนอกเรื่องที่ลุงนูถามนิดนึงเนาะ ได้ แล้วพอผมเอามาใช้ตอนนั้นยังเป็น VG 30E อยู่ก็โอเคด้วยความที่เครื่องเป็น V6 มันแรงตอบสนอง แต่ว่าพอมันเป็นเครื่อง V6 ของนิสสันที่คนไม่ค่อยเล่นนะครับ ความจุกจิกจะอยู่ที่ตรงนี้ ผมก็เลยตัดสินใจว่ายก VG ออกแล้ววาง TD ที่อะไหล่หาง่ายกว่า แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องอะไหล่ออกไปครับ แล้วก็ทีนี้กลับมาที่คำถามลุงนูว่าตัว KA24 กับ TD ต่างกันยังไงใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยผมว่าเรื่องการตอบสนองครับเท่าที่เคยนั่งตอนเด็กๆก็คือมันจะไปให้เร็วไปให้แรงได้ตามใจสั่งมันก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนนิดนึง แต่ว่าพอเป็น TD 27 ที่มีเป็นเครื่องดีเซลมีแรงบิดมีเทอร์โบอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ตอบสนองได้ดีขึ้นครับ อันนี้เห็นด้วยรถรุ่นนี้ลุงพงษ์อะครับในกวนลุงกาลาจเนี่ยแกใช้อยู่ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมันต้องเรียกว่าเครื่อง KA 24E เนาะแล้วก็เอาไปติดการ์ด NGV ผมก็เคยตะเวนทั่วไทยกับลุงพงษ์อะด้วยรุ่นนี้แหละในยุคนั้นเนี่ยผมชอบมาก ถ้ามาเปรียบเทียบกับคันนี้ผมว่าคันนี้ดูกระฉับกระเฉงกว่าครับและเกี่ยวกับเรื่องของบอดี้พาร์ทและที่ซ่อมครับมีแนะนำบ้างไหม ถ้าเรื่องบอดี้พาร์ทถ้าแนะนำนะครับว่าอยากเล่นเจ้ารุ่นนี้มีงบมีทุนซื้อเก็บได้ซื้อครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมเองก็ลำบากกับการหาบอดี้พาร์ทเหมือนกันบางชิ้นซ่อมได้ซ่อมโอเครับได้แต่บางชิ้นซ่อมไม่ได้เรียกว่าแทบจะสั่งนอกอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเซียงกงที่ตัดมาส่วนมากจะเป็นของตาเหลี่ยมซึ่งของผมเป็นตากลมครับก็อะไหล่จะหายากกว่าไม่นิดอะถือว่าหายากกว่ากันพอตัวเลยครับถ้าช่างที่ซ่อมทั่วไปเกี่ยวกับ Terrano 2 ก็จะมีในคลับเขาจะรู้จักกันชื่อนาวี Terrano ครับเป็นช่างประจำคลับ Terrano อยู่แล้วทำทั้ง Terrano 1 Terrano 2 เลยครับ วันนี้ขอบคุณทันมากนะครับ ครับผมขอบคุณลุงนุเช่นกันครับ มาดูภายในกันกุญแจจะมี 2 แบบนะครับแบบนี้คือดอกที่มีอิโมอย่างเดียวและมันจะมีอีก 2 ดอกครับที่เป็นทั้งกุญแจและมีรีโมทห้อยท้ายด้วยกระจกทุกบานจะผลิตจากบริษัทเซคูริตครับเลเบลที่เสา B ครับประตูฝั่งที่นั่งคนขับตรงนี้ของเดิมจะเป็นผ้าด้านล่างเป็นพลาสติกนอกเหนือจากนั้นเป็นซอฟท์ทัชครับล็อกประตูสวิตช์ควบคุมกระจกช่องเก็บเอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ
เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะปรับพนักพิง มีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เป็นรถเกียร์ธรรมดาไม่มีที่พักเท้ามาให้ครับ ปรับไฟหน้าสูงต่ำปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ช่องแอร์พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูริเทน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ พวงมาลัยเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ยกเว้นลายคาร์บอน และมีแอร์แบ็กมาให้ 1 จุดครับ ปรับได้ 2 ทิศทาง ขึ้นลงครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้ 3 ระดับ เรือนไม้เป็นแบบอนาล็อกแบ่งออกเป็น 4 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา ไมค์ความเร็วได้ถึง 180 น้ำมัน อุณหภูมิน้ำและวัดรอบครับ สวิตช์เปิดปิดสัญญาณกันขโมยครับแดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ในยุคนั้นลุงชอบการออกแบบของนิสสันครับ มันดูล้ำแต่ใช้งานได้จริง ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุจะเป็นซอฟต์ทัชเกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป ตามสไตล์รถในยุค 90 จนถึง 2000 กลางๆนะครับ ด้านบนจะเป็นที่วางของ และมือจับเวลาที่เราไปขับออฟโรดครับ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง วิทยุติดรถยนต์เดิมจากโรงงานมีขนาดวันดินจะต้องอยู่ตรงนี้ครับ แต่บางคันคุณจะเห็นว่ามันอยู่ด้านล่าง อันนี้ส่วนใหญ่เขาซ่อมกรอบตัวนี้แล้วเขาเลยย้ายวิทยุลงไปข้างล่างครับ ไล่ฟ้าด้านหลังที่วางแก้วหรือคัพโฮลเดอร์ของเดิมนะครับจะมีมาให้ 1 ช่อง ขนาดที่ใส่ได้ใหญ่สุดเนี่ยก็คือ 18 ออน แต่ส่วนใหญ่กรอบแตกกันไปหมดแล้วครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ทางด้านขวามือตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ง่ายๆ โง่ๆแต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ โหมดการใช้งานไล่ฟ้าด้านหน้า ปรับอุณหภูมิเป็นฮีตเตอร์ได้ด้วย อากาศภายในภายนอก เปิดปิดการทำงานและปรับแรงลมได้ 4 ระดับ และสวิตช์เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ครับ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับ ด้านล่างเดิมจะเป็นที่เก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ พื้นด้านในเป็นพลาสติกครับ เกียร์จะเป็นแบบธรรมดา 5 สปีดนะครับ คลัตช์เนี่ยนิ่ม และสำหรับเกียร์ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะแบ่งออกอย่างนี้ครับ ตามยุคนั้นเลยก็คือ ขับ 2 หลัง 4 ไฮแล้วก็ 4 โลครับ หัวเกียร์เดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เบรกมือจะอยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กคุ้มด้วยยูริเทน สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานจะอยู่ตรงคอนโซลกลางครับ คล้ายๆกับรถยุโรป เก๊ะเก็บของฝาด้านบนเป็นพลาสติกครับ ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ พื้นด้านล่างเป็นพลาสติก ฟังก์ชันการใช้งานเก็บเหรียญนามบัตร เทปซีดี และที่ฝาจะเป็นที่วางแก้วหรือคัพโฮลเดอร์ของเบาะแถว 2 ครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นซอฟต์ทัชความรู้สึกในการเท้าค่อนข้างแข็งนิดนึง แต่ใช้งานได้ดีครับ ระยะกับพวงมาลัยดีมากครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ลุงชอบ ด้านในนะครับ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง พื้นวัสดุเป็นพลาสติก ไฟส่องเก๊ะจะอยู่ตรงนี้ครับ คู่มือติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ มีทั้งแบบภาษาอังกฤษและภาษาไทย พิมพ์ 2 สีครับสำหรับค่าภาษีรายปีตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,600 บาทไม่เกิน 2,700 ครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับด้วยมือ ถ้าเป็นของเดิมนะครับ ความกว้างกำลังดีแต่ความยาวสั้นไปนิดนึงครับ ไฟ2ห้องโดยสารด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะ ของเดิมจะมีขนาดเล็กกว่านี้ ม่านบังแดดวัสดุดีมากนะครับ แต่วัสดุหุ้มเนี่ยเป็นชนิดเดียวกับผ้าหลังคา จะมีกระจกส่องหน้ามาให้เฉพาะทางด้านซ้ายมือ แต่ถ้าเป็นช่องเดดิมได้หรือว่าพี่แพนเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระจกบีบสิว ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้ทั้งหมด 5 อัน วัสดุหลังคาทำได้ดีครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคนั้น ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เบาะที่นั่งคนขับ โดยรวมถือว่าทำได้ดีมาก ถ้าเรามองว่าเป็นรถที่เอาไว้สำหรับลุยนะครับ วัสดุเดิมจะเป็นผ้านะครับ บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นผ้าลาย บริเวณด้านข้างจะเป็นผ้าทึบ
และผ่านการใช้งานไปนานๆนะครับผ้ามันเปื่อยหมดแล้วเลยต้องเอาไปหุ้มตัวเบาะใหญ่กว้างแบยาวนั่งสบายรองต้นขาได้ดีและเบาะอยู่ในตำแหน่งสูงครับเวลานั่งแล้วเนี่ยผู้หญิงจะชอบเพราะทัศนวิสัยดีพนักพิงปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปคนตัวใหญ่นั่งสบายครับหัวหมอนปรับความสูงได้4ระดับองศาแค่พอใช้งานได้ครับเบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้4ทิศทางเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงระดับสายตาลุงจะอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณครึ่งนิ้วถึง1นิ้วครับเล็กรูมจุดที่แคบที่สุดมีอยู่3นิ้วครับพื้นที่วางเท้าขาขวาเหยียดที่สุดขาซ้ายจะติดซุ้มล้อครับต้องขยับประมาณ10นิ้วจะเหยียดที่สุดเช่นเดียวกันเวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วจะมีระยะห่างจากคอนโซลประมาณ1นิ้วครับเฮดรูมมีอยู่2กำปั้นครับกระจกประตูด้านหน้าลงได้สุดด้านหลังลงได้ประมาณ 70% เนื่องจากว่ากระจกมีขนาดใหญ่เลยติดซุ้มล้อประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับแต่ข้อดีก็คือไม่ติดที่เสาซีแผงประตูแถว2วัสดุเป็นซอฟท์ทัชเกือบทั้งหมดครับยกเว้นบริเวณนี้ที่ของเดิมเป็นผ้าที่เคียร์บุหรี่ครับมีมาให้ทั้ง2ด้านด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้2ช่องครับเบาะที่นั่งแถว2ถ้าเรามองว่าเป็นรถในยุคนั้นถือว่าทำได้ดีครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถสมัยนี้มันดูด้อยไปนิดนึงตัวเบาะใหญ่กว้างแบแต่ว่าสั้นไปนิดนึงครับพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีเพราะสามารถปรับองศาได้ถึง4ระดับครับหัวหมอนปรับความสูงได้4ระดับองศาแค่พอใช้งานได้ครับเฮดรูมจะมีอยู่1กำปั้นกับอีก3นิ้วครับเล็กรูมจุดที่แคบที่สุดจะมีอยู่กำปั้นกับ4นิ้วถ้ามีขนาดนี้ลุงสามารถนั่งไขว่ห้างในรถได้ครับพื้นที่วางเท้าทำได้ดีมากๆครับรางเบาะด้านหน้าสูงสอดเท้าได้สุดและการ walk to หรือการเข้าออกห้องโดยสารทำได้ดีเพราะว่าพื้นค่อนข้างราบเสมอกันตำแหน่งเบาะคนที่5ไม่มีหัวหมอนมาให้พนักพิงดีเบาะดีแต่เข็มขัดนิรภัยถ้าเก็บไม่ดีมีนั่งทิ่มดักส์ครับพื้นที่วางเท้าดีมากๆลุงเท้าเบอร์8ยังเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ1นิ้วครับสามารถแชร์พื้นที่วางเท้านั่งก็สบายขึ้นตำแหน่งนี้ถ้าไม่ติดที่หัวหมอนนะครับผู้ใหญ่นั่งได้ดีเด็กนั่งสบายมากๆครับถ้าเราเลื่อนเบาะด้านข้างคนขับไปด้านหน้าถอดหัวหมอนและกางเบาะออกจะสามารถทำเป็นที่นอนได้ครับเข็มขัดนิรภัยมีมาให้3จุดตำแหน่งเบาะคนที่5เป็นแบบล็อก2จุดครับวิธีการเข้าเบาะแถว3นะครับอย่างแรกให้พับตัวเบาะลงก่อนจากนั้นให้ดึงสลักด้านหลังครับตัวเบาะจะพับแบบตลบเข้าไปแปะเบาะด้านหน้าแล้วเราค่อยเดินเข้าไปที่ห้องโดยสารตัวเบาะแถว3จะเป็นแบบพับ 100% ครับตำแหน่งและลักษณะการนั่งเหมือนกับสปอร์ตไรเดอร์เด๊ะๆห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้จากมือเปิดตรงนี้ครับอยู่ทางด้านขวามือลักษณะการเปิดฝาท้ายแบบนี้ส่วนใหญ่เรามักจะเจอในรถยุค 90 ครับในปัจจุบันเนี่ยเวลาเอามาใช้งานจริงค่อนข้างมีปัญหาครับเช่นเวลาเราถอยจอดเข้าซองในห้างซื้อของและต้องการจะเปิดประตูรถพื้นที่มันมักจะไม่พอครับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลาที่เรากางเบาะทั้ง3แถวนะครับจะมีอยู่ประมาณ200ลิตรแต่ถ้าเราพับเบาะราบในลักษณะนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ330ลิตรถ้าคิดถึงพื้นที่ด้านบนด้วยแต่ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้แล้วคิดพื้นที่ถึงด้านบนจะมีอยู่ประมาณ550ลิตรครับถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระสามารถพับเบาะแถว2ช่วยด้วยได้ครับตัวเบาะแถว2เป็นลักษณะการพับแบบ50-50พับได้2วิธีครับวิธีที่1ก็คือพับราบในลักษณะนี้ทั้ง2ด้านถ้าพับเบาะในลักษณะนี้นะครับจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 1,300 ลิตรถ้ายังไม่พอหรือต้องการขนของที่มีน้ำหนักเยอะให้ตลบเบาะขึ้นไปด้านหน้าครับถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระรวมถึง 1,650 ลิตรคิดถึงด้านบนเลยครับแต่ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่มากกว่านี้นะครับสามารถทำได้ด้วยวิธีการถอดเบาะแถว3ออก
แต่คุณต้องไขน็อตออก 4 ตัวครับ แล้วยกออกแบบนี้น็อตทั้ง 4 ตัวจะอยู่ตรงนี้ครับเวลาที่เราถอดเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระรวมเกือบ 2,000 ลิตรทีเดียวครับแต่ไม่สามารถนอนได้นะครับถ้าอยากจะนอนในรถวิธีการที่ดีที่สุดก็คือพับเบาะแถว3ราบกับพับเบาะแถว2ราบและหนุนพื้นที่ให้มันราบเสมอกันนอนได้ครับสำหรับที่ใครจะหารถมือ2รุ่นนี้มาใช้งานนะครับที่คุณควรต้องรู้ก็คือมันเป็นรถ7ที่นั่งเพราะฉะนั้นเบาะแถว3ต้องมีครับแต่ส่วนใหญ่คุณจะไม่ได้เบาะแถว3มาด้วยเพราะเขาถอดออกแล้วเอาไปติดแก๊สกันซะเป็นหลักแม่แรงจะอยู่ทางด้านซ้ายมือส่วนเครื่องมือจะอยู่ใต้เบาะแถว2ครับยางอะไหล่จะอยู่ด้านท้ายนะครับข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทานค่าซ่อมค่าดูแลรักษาไม่แพงเบนซินติดแก๊สทน 2. รูปร่างหน้าตายังดูร่วมสมัยออปชั่นดีใช้งานในยุคนี้สบาย 3. เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งที่ครบเครื่องมีความอเนกประสงค์ใช้งานได้จริง 4. ช่วงล่างอิสระ 4 ล้อลุยก็ได้ทางดำก็ดีแต่แลกมาด้วยค่าซ่อมบำรุง 5. ราคามือ 2 ตอนนี้มีความน่าสนใจมากในแบบรถ SUV 7 ที่นั่งข้อเสีย 1. อัตราสิ้นเปลืองเครื่องยนต์เบนซินกินดุมากแต่เครื่องยนต์ดีเซลยอมรับได้แรงบิดดี 2. อะไหล่บอดี้พาร์ทและภายในหาได้ค่อนข้างยากราคาไม่ถูกถ้าใจรักจริงแนะนำให้ซื้อเป็นคันมาครับ 3. ในรถมือ 2 ตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เบาะแถว 3 มาด้วยเพราะในยุคนั้นนิยมถอดออกเอาไปติดแก๊สครับ 4. การเก็บเสียงโดยรวมไม่ค่อยดีนักและวัสดุเสื่อมไปตามอายุการใช้งานครับ 5. รถสภาพเดิมดีๆหาได้ยากมากอย่างคันนี้พยายามจะทำกลับเดิมก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ครับอาการประจำรุ่นจะพูดรวมทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซลครับ 1. วัสดุภายในกรอบแตกง่ายเช่นคอนโซลช่องแอร์ 2. ระบบความร้อนและระบบแอร์ตามภาษารถเก่านะครับถ้าแอร์ไม่เย็นให้เช็คเกี่ยวกับเรื่องระบบความร้อนก่อนทำให้สมบูรณ์ท่อน้ำวาล์วน้ำปั๊มน้ำพัดลมจากนั้นค่อยมาไล่ระบบแอร์ครับและอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาหลักก็คือท่อระบายน้ำแอร์คอมเพรสเซอร์รั่ว 3. รอบเดินเบาไม่นิ่งเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติแนะนำให้ลองเช็คแมปเซนเซอร์ก่อนครับ 4. รถสตาร์ทติดยากแล้วหาสาเหตุไม่เจอแนะนำให้ลองเช็คท่อน้ำมันครับเพราะถ้าผุจะทำให้อากาศเข้าไปในระบบทำให้สตาร์ทติดยาก 5. ลูกปืนล้อแตกง่ายส่วนใหญ่มักจะเจอในรถที่เอาไปลุยแบบออฟโรดบ่อยๆหรือแต่งล้อแต่งยางที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าความพอดีครับ 6. เกียร์พังมักจะเจอที่เกียร์1กับเกียร์2ครับ 7. เทอร์โบรั่วกำลังตกเกิดจากซีนเทอร์โบสึกครับ 8. ยอยกากบาทมีเสียงดังจะตัดเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแล้วแต่งบประมาณครับ 9. น้ำมันเบรกรั่วแข็งหรือว่ากดยากนะครับปัญหาเกิดจากท่อเดิมออกแบบมาไม่ดีเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเดินใหม่ก็จบครับอัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตรนอกเมือง 10-12 กิโลลิตรโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลลิตรถามลุงว่ากินไหมโดยส่วนตัวถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหนักลุงว่ายอมรับได้ครับคู่เปรียบในแบบ SUV 7 ที่นั่งในยุคใกล้เคียงกัน 1. Toyota 4Runner หรือบางคนเรียก Toyota Hilux Surf 2. Suzuki XL7 3. Sanyong Rexton และ 4. CR-V Gen 2 ครับราคามือหนึ่งในยุคนั้นจำแม่นๆไม่ได้ครับแต่อยู่ราวๆ1ล้านจนถึง1ล้าน2แสนบาทราคามือ2ณปัจจุบันเคยเห็นถูกสุด 150,000 บาทสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 300,000 ขึ้นอยู่กับว่าสภาพรถสมบูรณ์ขนาดไหนและลงเครื่องดีเซลมาแล้วหรือยังกับนิสสัน Terrano 2 นะครับในมุมมองของลุงมันคุ้มค่ากับการหามาใช้งานถ้าคุณต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้ลุยได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่าซ่อมค่าดูแลรักษาโดยรวมถูกและจะดีมากๆถ้าคุณได้รถอย่างคันนี้ที่วางเครื่องยนต์ดีเซลมาแล้วด้วย
ถือว่าไปต่อได้อีกยาวๆ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Nissan Terrano R20 นะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบรถอเนกประสงค์ และรถที่ดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยากครับ ข้อดีของเขาก็คืออะไหล่โดยรวมไม่แพงนะครับ ยกเว้นบอดี้พาร์ททัศนวิสัยเสา A เสา B เสา C เสา D เคลียร์มากๆครับ การใช้งานโดยทั่วไปดี และเอามาทำเป็นรถท่องเที่ยวแคมปิ้งก็ได้ครับสำหรับใครที่จะหารุ่นนี้โดยส่วนตัวนะครับ ถ้าได้เครื่องเดิมมาก็โอเค แต่ถ้าใครที่ได้เครื่องดีเซลมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ